วิธีเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกทำยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาไปดูครับระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมก็จะเป็นการเดินแบบบล็อกลอยนะห้องน้ำชั้นล่างของผมก็จะมีการติดตั้งหลอดไฟลักษณะแบบนี้นะครับตรงจุดนี้เป็นบริเวณโรงจอดรถของผมนะครับสวัสดีครับผมสีเมืองชาแนลครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมอยู่ครับในคลิปที่แล้วผมได้นำเสนอในเรื่องราวของการปูพื้นกระเบื้องชั้นล่างในตัวบ้านแล้วก็โรงจอดรถของผมไปแล้วเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เราได้เดินทางมาถึงตอนที่11แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันในคลิปครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการต่อระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมนะครับซึ่งผมจะขออธิบายในจุดของการต่อสายเมนเข้ามายังตัวบ้านนอร์ดิกของผมบริเวณด้านหลังบ้านนะครับซึ่งก็จะเริ่มจากตรงเสาไฟตรงจุดนู้นนะครับก็จะเดินสายไฟ2เส้นมาเข้าตรงชุดแหลกตรงนี้ก่อนที่จะเข้าภายในตัวบ้านนะครับซึ่งสายไฟที่ผมจะใช้สายเมนขนาด25มิลลิเมตรเป็นสายแบบทองแดงนะครับจากจุดสายไฟเมนตรงแหลกด้านหลังก็จะเข้าตัวบ้านนอนเด็กของผมตรงจุดนี้ครับเป็นบริเวณห้องครัวซึ่งผมก็จะออกแบบให้ทำการเดินร้อยท่อขนาด1นิ้วขนาบกับผนังด้านข้างมาตรงจุดติดตั้งคอน sumer ของผมครับซึ่งผมก็จะทำการติดตั้งอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นของบันไดชั้น2นะครับนี่ก็จะเป็นตัวคอน sumer ที่ผมใช้ในการเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมในครั้งนี้นะครับซึ่งผมก็จะใช้ของยี่ห้อ Lexer แบบ8ช่อง63แอมป์ครับซึ่งก็จะมีตัวกันดูด RCCB ด้วยซึ่งในส่วนของลูกเซอร์กิต1ถึง4ครับก็จะเป็นขนาด32แอมป์ซึ่งผมก็จะใช้กับแอร์ที่ใช้กับห้องนอน1ถึงห้องนอน4ครับก็คือจะมีในส่วนของชั้นบนเนี่ยห้องนอน3ห้องแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยห้องนอน1ห้องแล้วก็ตัวที่5แล้วก็ตัวที่6เนี่ยก็จะเป็นลูกเซอร์กิตขนาด20แอมป์ครับผมก็จะใช้กับเครื่องทำน้ำอุ่นของห้องน้ำชั้น2แล้วก็ห้องน้ำชั้น1ครับแล้วก็ตัวที่7แล้วก็ตัวที่8ก็จะเป็นลูกเซอร์กิตขนาด16แอมป์ครับผมก็จะใช้กับตัวปลั๊กแล้วก็ไฟไลติ้งในส่วนของชั้น2ชั้น1แล้วก็โรงจอดรถนะครับ ในการเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอนเด็กของผมในครั้งนี้ผมก็ได้มีการจ้างช่างในการทำนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเดินระบบไฟฟ้าเท่าใดนักซึ่งตัวผมเองก็ได้เข้ามาดูการทำงานร่วมกับช่างในทุกขั้นตอนนะครับเนื่องจากว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะครับในเรื่องของงานไฟฟ้าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในเรื่องของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวบ้านนั่นก็คือในเรื่องของการเลือกสเปคของสายไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าในเรื่องของระบบไฟฟ้าที่มีการต่อเข้ามาในตัวบ้านของเราเนี่ยก็จะใช้ระบบของกระแสสลับ1เฟส2สายที่ความดัน220โวลต์แล้วก็ความถี่อยู่ที่50เฮิรตซ์นะครับซึ่งเราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าสายไฟที่ต่อมาจากเสาไฟฟ้าก่อนที่จะเข้าในตัวบ้านของเราเนี่ยก็จะมีอยู่2เส้นเส้นแรกก็คือเส้น L ครับเป็นเส้น Current Line ซึ่งเป็นสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้าและก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้น N หรือเส้นนิวตอนไลน์ก็คือสายไฟที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าทั้งสองเส้นนี้ก็จะต่อเข้ามาที่จุดคอน sumer ในตัวบ้านของเรานะครับโดยสายไฟเมนตรงจุดนี้ผมก็เลือกใช้เป็นสาย THW ขนาด25มิลลิเมตรเป็นแบบทองแดงนะครับจากจุดคอน sumer ในตัวบ้านก็จะมีการเดินสายไฟฟ้าไปยังจุดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งโดยมาตรฐานแล้วก็จะมีทั้งหมดอยู่3เส้นนะครับเส้นที่1ก็คือสาย L หรือสาย Current Line ซึ่งเป็นสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้าผมก็จะเลือกใช้เป็นสายสีน้ำตาลเส้นที่2ก็จะเป็นสาย N หรือสายนิวตรอนไลน์ก็คือสายไฟที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าผมก็จะเลือกใช้เป็นสายสีฟ้าแล้วก็เส้นที่3เป็นสายกราวหรือสายดินผมก็จะเลือกใช้เป็นสายสีเขียวคาดเหลืองในครั้งนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีการแยกย่อยอีกนะครับว่าในส่วนของจุดติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการเลือกสเปคของขนาดสายไฟฟ้าด้วยนะครับยกตัวอย่างในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นแอร์แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันต้องมีการใช้สายไฟฟ้าที่มีขนาด4มิลลิเมตรนะครับทั้งสายที่เป็นสาย L สาย N แล้วก็สายกาวนะครับสำหรับสายไฟฟ้าที่ใช้ในการเดินระบบปลั๊กไฟในตัวบ้านนะครับเราก็จะใช้สายไฟฟ้าที่มีขนาด 2.5 มิลลิเมตรทั้งที่เป็นสาย L สาย N แล้วก็สายกาวนะครับในส่วนของสายไฟฟ้าที่ใช้ในการเดินไปที่จุดหลอดไฟก็จะใช้สายไฟฟ้าที่มีขนาดอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรทั้งที่เป็นสาย L สาย N และก็สายกราวเช่นเดียวกันนะครับโดยสายไฟที่ผมมีการเลือกใช้ในการเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมในครั้งนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นสาย THW ของยี่ห้อยาสกิทั้งหมดนะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นวิชาการหน่อยยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับการเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมก็จะเป็นการเดินแบบบล็อกลอยนะครับ
ก็คือจะมีการเดินโดยการร้อยสายไฟเข้าไปในท่อแล้วก็ตัวบล็อกนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีการออกแบบตัวบ้านเนี่ยให้มีการเดินสายไฟภายในฝ้านะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบเหล่านั้นก็เลยต้องมีการมาแก้ไขสถานการณ์โดยการเดินแบบบล็อกลอยนะครับซึ่งในส่วนของตัวปลั๊กตัวเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ตัวแอร์นะครับผมก็มีการเดินสายไฟเนี่ยผ่านยังท่อ PVC ขนาด 1/2 นิ้วลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวที่เป็นหลอดไฟครับผมก็จะมีการเดินสายไฟร้อยในท่อ PVC เนี่ยขนาด 3/8 นิ้วซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามสำหรับบ้านนอร์ดิกชั้น2ของผมจะเป็นรูปทรงของจั่วทรงสูงนะครับจะไม่สามารถที่จะมีการติดหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หรือว่าหลอดโฟมซาลาเปาเหมือนกับที่เป็นแบบแนวตรงได้นะครับดังนั้นผมก็เลยมีการแก้ไขโดยการมาติดเป็นหลอดไฟกิ่งลักษณะแบบนี้เกือบทุกห้องเลยนะครับนี่ก็จะเป็นห้องนอน4หรือว่าห้องนอนใหญ่ของผมครับซึ่งผมก็ได้มีการออกแบบให้มีการติดตั้งหลอดไฟกิ่งไปทั้งหมด3ดวงนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะติดหลอดไฟซาลาเปาได้แล้วก็ตรงจุดนั้นก็จะเป็นจุดติดตั้งแอร์ของผมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปลั๊กและสวิตช์ผมก็จะมีการติดตั้งไปรายรอบในแต่ละเสาครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการใช้งานนะนี่ก็จะเป็นห้องนอน2ของผมครับก็ได้มีการติดตั้งปลั๊กไฟสวิตช์ไฟตัวแอร์แล้วก็ในส่วนของหลอดไฟลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นห้องนอน3ของผมครับก็ได้มีการติดตั้งปลั๊กไฟสวิตช์ไฟตัวแอร์แล้วก็หลอดไฟลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะคล้ายๆกับห้องนอน2เมื่อกี้สำหรับห้องน้ำชั้น2ก็ได้มีการออกแบบให้ติดไฟกิ่งตรงจุดนี้นะครับเนื่องจากว่าฝ้าเพดานเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่สามารถที่จะติดเป็นหลอดไฟหลุมได้แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นระเบียงชั้น2นะครับก็ได้มีการติดตั้งหลอดไฟกิ่ง1ดวงเพื่อให้แสงสว่างลักษณะนี้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้น2นะครับก็จะมีการติดตั้งหลอดไฟกิ่ง1ดวงแบบนี้เพื่อให้แสงสว่างนะครับแล้วก็มีการควบคุมโดยการใช้สวิตช์2ทางทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างนะครับสำหรับการเดินระบบไฟฟ้าของชั้นล่างก็จะเหมือนกันกับชั้น2นะครับก็คือจะมีการเดินแบบบล็อกลอยก็คือร้อยสายไฟผ่านท่อนะครับซึ่งก็จะสามารถที่จะทำการติดตั้งในส่วนของหลอดไฟซาลาเปาได้นะครับเนื่องจากว่าผ้าเพดานเนี่ยมันเป็นผ้าเพดานแนวตรงลักษณะอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน1ชั้นล่างของผมครับก็ได้มีการติดตั้งโคมไฟซาลาเปาแบบนี้นะครับรวมไปถึงจะมีในส่วนของจุดแอร์แล้วก็จุดปลั๊กไฟลักษณะแบบนี้ไปทั่วห้องนะครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดห้องเก็บของของผมครับก็จะมีการติดหลอดไฟกิ่ง1ดวงลักษณะแบบนี้จุดทางขึ้นบันไดไปชั้น2ผมก็จะมีการติดหลอดไฟกิ่ง1ดวงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดที่เป็นห้องโถงใหญ่ living room ตัวนี้ผมก็จะมีการติดหลอดโคมไฟซาลาเปา1ดวงแบบนี้ครับตรงจุดโน้นก็จะเป็นห้องครัวก็จะมีการติดโคมไฟซาลาเปา1ดวงลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันสำหรับห้องน้ำชั้นล่างของผมก็จะมีการติดตั้งหลอดไฟลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของไฟดาวไลท์แล้วก็จะมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศจุดหนึ่งนะในส่วนของจุดพัดลมดูดอากาศก็จะมี2จุดนะครับก็คือจุดที่เป็นในห้องน้ำชั้น1นะครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งก็คือจุดห้องครัวครับโดยผมมีการเดินสายไฟเนี่ยให้มาทำการคอนโทรลอยู่ตรงจุดนี้จุดเดียวด้วยกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าของบ้านนอร์ดิกของผมครับก็จะมีการติดตั้งหลอดไฟซาลาเปา1ดวงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีหลอดไฟกิ่ง1ดวงตรงจุดนี้เช่นเดียวกันตรงจุดนี้เป็นบริเวณโรงจอดรถของผมครับก็ได้มีการติดตั้งหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์จำนวน4ดวงนะครับก็คือเป็นแผงที่1แล้วก็แผงที่2แล้วก็ควบคุมและสวิตช์ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นหลอดไฟกิ่ง1ดวงที่ติดตั้งตรงบริเวณด้านหลังของห้องน้ำนะครับในส่วนของปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้านนอร์ดิกของผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับข้อ1ครับเนื่องจากว่าผมมีการออกแบบเลือกใช้การเดินระบบไฟฟ้าโดยการเดินแบบบล็อกลอยนะครับก็คือเดินผ่านท่อแล้วก็บล็อกซึ่งถ้าดูไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเกะกะสายตานิดนึงนะครับเนื่องจากว่าโดยทั่วไปเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการเดินระบบไฟฟ้าสายไฟเนี่ยใต้ฝ้านะครับแต่เนื่องจากว่าผมไม่สามารถที่จะออกแบบบ้านเนี่ยให้เป็นทรงลักษณะนั้นได้ก็เลยต้องออกมาเป็นทรงนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆครับถ้าเกิดอยากจะมีการเดินระบบไฟฟ้าภายในฝ้าเนี่ยก็คือให้มีการออกแบบให้ดีตั้งแต่ต้นนะครับจะได้ไม่ต้องมาเดินแบบผมลักษณะแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบลักษณะการเดินแบบนี้ก็ลองดูนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับข้อ2ครับผมพบปัญหาว่าในส่วนของอุปกรณ์จำพวกท่อข้อต่อหรือว่าก้ามปูครับผมมีการซื้อมาจากร้านค้าในตัวจังหวัดนะครับซึ่งมันจะเป็นระบบหมุน
แต่พอเวลามาใช้งานแล้วเนี่ยของมันหมดผมจะมาซื้อในร้านค้าในตัวอำเภอเนี่ยมันไม่มีระบบหมุนนะครับมันจะเป็นระบบเมตริกหรือว่าระบบมิลลิเมตรทั้งหมดซึ่งก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้กันได้ผมก็เลยจำเป็นต้องเสียเวลาเข้าไปซื้อจากในตัวเมืองอีกรอบนึงนะครับก็ฝากเพื่อนๆครับถ้าเกิดจะซื้ออุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการเดินสายไฟในตัวบ้านเนี่ยก็ขอให้เลือกใช้เป็นระบบมิลลิเมตรหรือว่าระบบเมตริกจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดของไม่พอเนี่ยเราสามารถที่จะทำการซื้อในตัวร้านในอำเภอได้นะครับจะได้ต้องเสียเวลาเข้าไปซื้อในตัวจังหวัดเหมือนผมนะครับแล้วก็3ครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูครับในส่วนของการเลือกใช้อุปกรณ์ในการเดินระบบไฟฟ้าครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะมีต้นทุนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนของผมเองเนี่ยยกตัวอย่างผมมีการใช้สายไฟที่เป็นของยี่ห้อยาสกินะครับซึ่งก็ยอมรับว่ามันก็เป็นสายไฟที่ยี่ห้อดีพอสมควรนะครับแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงก็มันก็มีหลายยี่ห้อครับในส่วนของสายไฟเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันสามารถที่จะใช้ตรงไหนได้บ้างซึ่งมันก็สามารถที่จะช่วยประหยัดต้นทุนในจุดนี้ได้พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของการเดินระบบไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยทีเดียวนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวบ้านซึ่งผมก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าในเรื่องของการเดินระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นงานที่มีความเสี่ยงแล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ผมแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยให้ทำการจ้างช่างในการทำจะดีกว่านะครับเหมือนกรณีของผมในครั้งนี้สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นรวมถึงข้อแนะนำต่างๆผมก็ได้มีการนำเสนอในคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสได้มีการเดินระบบไฟฟ้าด้วยตัวเองก็อย่าลืมลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการติดตั้งกระจกวงกบประตูหน้าต่างของบ้านนอร์ดิกครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ